Gen Z ไม่พอใจเมื่อรัฐบาลปักกิ่งขยายอายุเกษียณอ้างเป็นเพราะคนจีนอายุยืนยาวมากขึ้นหลายฝ่ายเชื่อนี่ไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับจีนสังคมสูงวัยค่ะเป็นปัญหาที่หลายประเทศกำลังเผชิญแล้วก็เป็นความท้าทายที่ต้องแก้ไขค่ะและก่อนหน้านี้ก็มีบางประเทศแก้ไขด้วยการเลื่อนอายุเกษียณออกไปอย่างที่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นสังคมสูงอายุอันดับหนึ่งของโลกที่ปกติแล้วบริษัทญี่ปุ่นหลายแห่งมักกำหนดอายุเกษียณไว้ที่60ปีแต่บริษัทส่วนใหญ่จะจ้างพนักงานจนถึงอายุ65ปีซึ่งในเดือนเมษายนปี64ญี่ปุ่นมีการบังคับใช้กฎหมายอนุญาตให้พนักงานทำงานจนถึงอายุ70ปีได้หากต้องการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานในญี่ปุ่นค่ะด้วยการเลื่อนการเกษียณอายุออกไปให้ยาวนานขึ้นมีความเป็นไปได้สูงค่ะเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นมีรายได้ต่อหัวที่สูงซึ่งสามารถนำไปจัดตั้งกองทุนประกันสังคมหรือว่าสวัสดิการสาธารณะที่แข็งแกร่งได้ในขณะที่ประเทศจีนค่ะมีรายได้ต่อหัวที่ต่ำมากกว่าการเลื่อนเกษียณอายุออกไปจึงอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีนักมาตรการดังกล่าวอนุมัติโดยสภานิติบัญญัติระดับสูงของจีนเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาหลังใช้เวลาพิจารณาเพียง4วันโดยทางสภาได้วางแผนปรับอายุเกษียณของแรงงานชายจาก60ปีเป็น63ปีส่วนแรงงานหญิงที่ทำงานในสำนักงานจะเพิ่มอายุเกษียณจาก55ปีเป็น58ปีในขณะที่แรงงานหญิงที่ทำงานในโรงงานจะเพิ่มอายุเกษียณจาก50ปีเป็น55ปีการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะเริ่มตั้งแต่วันที่1มกราคมปี2025เป็นต้นไปและในอีก15ปีข้างหน้าก็จะทยอยขยายอายุเกษียณเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ 3-5 ปีคาดว่าอายุเกษียณสูงสุดอาจอยู่ที่ประมาณ68ปีในที่สุดแน่นอนว่าเพียงแค่ทางการจีนค่ะประกาศเรื่องนี้ออกมาก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายจากคน Gen Y และคน Gen Z ซึ่งเป็นกลุ่มคนวัยทำงานเขามองว่านี่ค่ะอาจไม่ได้ช่วยทำให้เศรษฐกิจจีนดีขึ้นสิ่งที่ทางการต้องทำนั่นก็คือการสร้างงานเพื่อรองรับการจบใหม่ของเด็กรุ่นใหม่นั่นเองซึ่งก็มีบางคนค่ะที่ต้องนำเงินกว่า 30% ของเงินเดือนทั้งหมดไปจ่ายภาษีและเงินบำนาญและทำให้เธอแทบไม่มีเงินออมนั่นเป็นเพราะว่าค่าครองชีพในประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นนอกจากนี้ค่ะเธอยังถูกเลิกจ้างในตอนที่อายุ26ปีนั่นทำให้เธอคิดว่าเธออาจจะถูกเลิกจ้างอีกครั้งในอายุ35ปีและเมื่อถึงช่วงตอนที่เธอเกษียณ60ปีทางการอาจจะออกมาเลื่อนอายุเกษียณอีกหรือเปล่าในขณะที่คนสูงวัยบางคนค่ะมีเงินบำนาญสูงกว่าเงินเดือนของเด็กจบใหม่นี่จึงเป็นอีกหนึ่งภาพความไม่เท่าเทียมค่ะที่มีผลกระทบต่อคนหนุ่มสาวในจีนอย่างมากอันเฟรดวูรองศาสตราจารย์คณะนโยบายสาธารณะหลี่กวานยิวแห่งมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์มองว่าโอกาสทองของรัฐบาลปักกิ่งที่จะทำการเปลี่ยนแปลงเรื่องอายุเกษียณจบลงไปแล้วตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดการระบาดโควิดเพราะว่าในช่วงนั้นถือเป็นช่วงที่ดีที่สุดของจีนที่มีทั้งโอกาสในการทำงานที่มีมากมายเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตและทุกคนมีความสุขแต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วเนื่องจากสังคมสูงอายุในจีนขยายวงกว้างมากขึ้นอย่างรวดเร็วและมีความกดดันที่เพิ่มขึ้นมากต่อระบบประกันสังคมซึ่งแรงงานทุกภาคส่วนจะต้องมีส่วนสนับสนุนเงินเข้าสู่ระบบเพื่อรอรับเงินบำนาญเมื่อเกษียณอายุนั่นเองในขณะที่ความเห็นของทนายความในกรุงปักกิ่งค่ะมองว่าเหตุผลที่รัฐบาลปักกิ่งขยายอายุเกษียณในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของการที่ผู้คนมีอายุยืนยาวเพิ่มมากขึ้นกว่าในอดีตแต่เป็นเหตุผลว่าในปัจจุบันค่ะมีผู้เกษียณอายุเพิ่มมากขึ้นแต่กลับขาดแรงงานวัยหนุ่มสาวเข้ามาทดแทนนั่นจึงทำให้เงินที่ต้องเข้าสู่ระบบกองทุนประกันสังคมนั้นลดลงและทำให้กองทุนขาดสภาพคล่องนั่นเองด้านเติ้งยู่เหวินอดีตรองบรรณาธิการวารสาร Study Times ของ Central Party School สะท้อนมุมมองไม่ต่างกันว่านี่เป็นจังหวะที่ไม่ดีแต่รัฐบาลไม่สามารถรอได้การเลื่อนอายุเกษียณเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับจีนโดยเฉพาะปักกิ่งจำเป็นต้องดำเนินการเรื่องนี้เนื่องจากจำนวนประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอัตราการเกิดที่ลดลงและการขาดดุลงบประมาณที่พุ่งสูงขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้วิกฤตเงินบำนาญของจีนลุกลามอย่างชัดเจนซึ่งอาจจะเร็วกว่าที่ปักกิ่งคาดการไว้มากข้อมูลหนึ่งโดยนักรัฐศาสตร์คนหนึ่งในปักกิ่งบอกว่าทางการจีนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เสี่ยงถูกคนหนุ่มสาวไม่พอใจเพราะหลังจากการประกาศนโยบายนี้ออกมาก็มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในระดับเฝ้าระวังสูงสุดเ
พื่อป้องกันความไม่สงบทางสังคมที่อาจเกิดขึ้นสังคมสูงวัยที่หลายประเทศกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ค่ะปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้นแต่ปัญหาอยู่ที่รัฐบาลของประเทศนั้นๆจะสามารถจัดระบบและระเบียบเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไรเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพจของกรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะ